วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูคีโตจินิกแบบง่ายๆมาฝากกันนะคะกับเมนูผัดบวบกุ้งตัวโตๆค่ะสำหรับชาวคีโตจินิกกันนะคะเราไปดูวิธีทำผัดบวบกุ้งคีโตกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเริ่มด้วยนะคะใช้แครอทก่อนค่ะเราจะหั่นแครอทนะคะตามด้วยนะคะหั่นบวบค่ะและเราจะไปต้มน้ำกันนะคะเพื่อที่จะคงสีบวบให้สวยงามค่ะต้มน้ำจนเดือดแล้วเอาบวบไปลวกนะคะเพื่อที่จะคงความสีสดใสของบวบไว้นั่นเองค่ะลวกเสร็จพักส่วนนี้ไว้นะคะทั้งแครอทและบวบนะคะลวกหลังจากนั้นเราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะหลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปจ้าเจียวกระเทียมพอหอมค่ะใส่กุ้งลงไปนะคะผัดนะคะและใส่บวบกับแครอทที่เราเตรียมไว้ผัดลงไปเลยค่ะผัดนะคะหลังจากนั้นใส่น้ำมันหอยคีโตค่ะซีอิ๊วขาวคีโตค่ะตามด้วยน้ำเปล่าอีกนิดหน่อยนะคะผัดให้เข้ากันอาจใช้ผงปรุงรสคีโตร่วมด้วยนะคะเพื่อรสชาติที่อร่อยและนัวนั่นเองค่ะหลังจากนั้นค่ะจัดเสิร์ฟกันเลยจ้าเสร็จแล้วสำหรับเมนูผัดบวบกุ้งคีโตค่ะทำง่ายๆนะคะและช่วยลดน้ำหนักได้ดีเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ